Morning ค่ะเพื่อนๆ สวัสดีกันใน One Day with me Rock นะคะ วันนี้นินจะมีแพลนไปอีเวนต์กับแบรนด์ Lush แล้วก็เดี๋ยวเสร็จจากงานอีเวนต์แล้วนินมีไปดูคอนโดด้วยช่วงบ่ายเดี๋ยวไปดูคอนโดแล้วจะเก็บวิดีโอมาฝากเพื่อนๆด้วยตอนนี้นินกำลังจะลงสกินแคร์นะคะพอจับผิวหน้าแล้วแฮปปี้มากๆเพราะว่าผิวหน้ามันนุ่มชุ่มชื้นมากนะคะอันนี้นินยังไม่ได้ลงสกินแคร์ตัวไหนนอกจากลงโทนเนอร์จะบอกว่าเจลล้างหน้าเมื่อกี้คือใช้แล้วชอบมากเป็นเจลล้างหน้าที่ใช้แล้วผิวไม่แห้งเอียดคือนินตามหาเจลล้างหน้าที่ใช้แล้วยังคงความชุ่มชื้นบนผิวอยู่ก่อนหน้านี้เราเป็นคนผิวมันไงเราก็เข้าใจว่าแบบว่าต้องใช้พวกเจลล้างหน้าหรือโฟมล้างหน้าที่ทำให้หน้าแห้งมากๆเพื่อที่จะไม่ผลิตความมันบนใบหน้านะคะแต่เป็นความเข้าใจที่ผิดยิ่งเราทำให้ผิวหน้าแห้งมากเท่าไหร่นะคะก็ยิ่งทำให้ไประคายเคืองบนผิวมากเท่านั้นแล้วก็ก่อให้เกิดสิวซ้ำซากไม่จบไม่สิ้นสักทีนั่นแหละก็เลยตามหาเจลล้างหน้าที่คงความชุ่มชื้นในผิวนะคะมีขายในวัตสันเป็นสูตรวิตามินซีด้วยซึ่งปกตินินจะไม่ค่อยใช้ผลิตภัณฑ์ที่เป็นสูตรของวิตามินซีแต่แบรนด์นี้น่าสนใจมากๆเพราะว่าเป็นแบบวิตามินซีอ่อนโยนเหมาะกับคนที่ผิวแพ้ง่ายนะคะแล้วเจลล้างหน้าของเขาเนี่ยก็ไม่มีพาราเบนไม่มีซิลิโคนด้วยซึ่งอ่อนโยนแน่นอนนะคะแบรนด์ Mercy ใช้เราก็ชอบมากเป็นเจลใสๆหลังล้างหน้าแล้วผิวไม่แห้งเอียดนะคะเนี่ยแบบยังคงความชุ่มชื้นบนผิวลงสกินแคร์ต่อง่ายมากมาพูดกันถึงเรื่องการหาคอนโดของนินกันต่อทุกคนอาทิตย์2 อาทิตย์ที่ผ่านมาของนินเป็นอาทิตย์ที่แบบว่านรกมากๆเพราะนินอะไปดูคอนโดมาเกือบทุกวันนะคะแล้วก็เซิร์ชหาในอินเทอร์เน็ตแบบไม่เป็นอันทำอะไรอะทีนี้การตามหาคอนโดในกรุงเทพทำไมถึงยากสำหรับนินนะคะนินต้องบอกตามตรงว่าเรื่องมากตัวนินเองอะเรื่องมากนะคะเพราะว่านินอะทำงานแบบ100%เลยคืออยู่ที่คอนโดจำเป็นจะต้องหาคอนโดที่มันสามารถถ่ายงานได้เพราะว่าเราทำอาชีพยูทูบเบอร์ใช่ปะเป็นหลักตอนนี้ก็จำเป็นจะต้องหาห้องที่มันแบบพักผ่อนอาศัยแฮปปี้1แล้วก็ทำงานได้แฮปปี้ด้วยแสงก็ต้องเข้าด้วยนะคะห้องที่แบบว่าแสงมืดๆก็ไม่ได้เพราะเราต้องใช้แสงในการทำงานรวมไปถึงนิติก็ต้องน่ารักด้วยเพราะว่าด้วยความที่เราทำงานตรงเนี้ยก็จะมีพัสดุจากแบรนด์ต่างๆส่งมาเยอะมากในแต่ละวันนินรับพัสดุเป็นเกือบ10 ชิ้นนะคะเพราะฉะนั้นถ้านิติไม่น่ารักนิติบางที่เขาก็ไม่แฮปปี้ที่แบบเรามีของเยอะทุกวันเขาก็จะเหวี่ยงใส่เราทุกคนเราก็ต้องหานิติที่แบบน่ารักใจดีด้วยนะคะเนาะแต่แบบเราจะย้ายทั้งทีมันก็ควรที่จะแบบหาให้มันถูกใจนะคะเพราะว่าก็ต้องอยู่ไปแบบเป็นปีๆเลยลงรองพื้นเสร็จแล้วนะคะแล้วปกตินินจะตามด้วยแป้งฝุ่นเลยแต่วันนี้นินมีโปรดักต์ใหม่นะลองมากแบบใหม่ฉีกถุงจริงๆนะคะเดี๋ยวขอฉีกซองอันนี้ก่อนที่มาพร้อมกับฟองน้ำรูปทรงแบบนี้นางคือ Copper Mark Moisture Gels นะคะวันนี้นินเห็นคนหวีดใน Twitter มาเยอะมากๆหัวเป็นแบบนี้เขาเป็นแป้งเนื้อเจลไว้เซ็ตรองพื้นอีกทีหนึ่งงงปะแป้งเนื้อเจลคืออะไรมันเป็นแป้งเนื้อเจลที่ล็อกความชุ่มชื้นบนผิวให้ผิวยังคงความเป็นผิวอยู่แล้วก็ทำให้รองพื้นแน่นติดทนกว่าเดิมลองใช้เลยแล้วกันวันนี้น่าสนใจมากๆเขาบอกว่าให้เซ็ตบนผิวสีเราจะสว่างขึ้นมา1 สเต็ปนะคะทุกคนมันช่วยเบลอรูขุมขนด้วยอ่ะคือเขาเป็นแบบเนื้อบางมากๆไม่ได้ช่วยเรื่องการปกปิดนะคะแต่เขาช่วยเหมือนกับแบบเซ็ตรองพื้นเบลอรูขุมขนให้ทุกอย่างยังคงเป็นผิวสวยอยู่เฮ้ยแต่แปลกอะทุกคนคือมันคือมองในกระจกอะผิวมันดูเป็นผิวแต่เวลาเราลูบแล้วเนี่ยผิวมันไม่เหนอะไม่มันเรื่องการปกปิดนะคะควรปกปิดให้จบตั้งแต่ลงรองพื้นคอนซีลเลอร์อะไรให้เสร็จแล้วก็เซ็ตตัวนี้ผิวคือสวยเลยอะให้ดูผิวสวยมากวันก่อนค่ะทุกคนนินสั่งอาหารมังสวิรัติจากร้านผักฉ่ำคำหอมนะคะเป็นร้านของคุณอูนไดมอนด์เกรนแล้วอร่อยมากๆคือนินดูนางรีวิวอะแล้วนางก็ทานให้ดูแบบแต่ละเมนูมีอะไรบ้างแล้วมันน่ากินอะก็เลยแบบสั่งตามนะคะมีบวบผัดไข่ที่อร่อยมากๆอร่อยจริงๆบวบแบบนิ่มๆแล้วก็หุ้มด้วยไข่แบบแน่นๆอะทุกคนน้ำหวานๆ
ร่อยหนึ่งเมนูที่ชอบมากๆคือแกงหน่อไม้ใบย่านางใส่เห็ดมาแน่นๆแล้วก็ไม่มีปลาร้าไม่มีน้ำปลาแต่ทำรสชาติออกมาคือเหมือนแกงหน่อไม้แบบแถวบ้านเรายังไม่ร้อนอร่อยอะทำดีมากๆแต่สั่งยากนิดหนึ่งนะคะเพราะว่าเหมือนครัวเขาค่อนข้างเล็กแล้วก็รับออเดอร์ได้น้อยก็เลยจะเปิดรับออเดอร์ไวแล้วก็ปิดรับออเดอร์ไวมากๆนินต้องแบบชิงดูใน Grab ทุก10 โมงอะพอ10 โมงปุ๊บร้านจะเปิดแล้วเราก็ต้องรีบกดสั่งแล้วหลังจากนั้นร้านก็จะปิดเลยแบบปิดไวมาก Will you peeling mango for me Will you One mango, right? น่ารักแฟนใครน่ารักที่สุดเลยคุณเป็นแฟนใครอ่ะ ไม่มี อ้าวหล่อแล้วยังปอกมะม่วงเก่งอีก I don't wanna lie, I'm doing just fine. Always curious, at least I know what it feels like now. 40 up, 40 down, down. 27 now, you let me down, down. 21, yeah, I'm rising, not just anyone. เจอมะนาวแล้วเป็นสี So can we wait till I'm grown? I let you at 19. I'll count down if you're ready, babe. 'Cause I won't. But loving who I want seems impossible these days. And how come what I want is everything I cannot have? Oh, if you believed in us, if you believed in us, if you believed in us. 1974 อันนี้ชอบ love. เลยค่ะชอบ You made me feel like 1974 love. But loving who I want seems impossible these days. And how come what I want is everything I cannot have? Oh, if you believed in us, if you believed in us, if you believed in us. 1974 life. You made me feel like 1974 กลับมาจากอีเวนต์แล้วก็การไปหาดูคอนโดแล้วนะคะ ทุกคนเหนื่อยมากการจะหาคอนโดที่ถูกใจได้น่ารักปะมีคนเสิร์ฟน้ำมะพร้าวด้วย Mr. McPlow! การที่จะหาคอนโดที่ถูกใจ 100% มันยากมากจริงๆทุกคนน้ำมะพร้าวเย็นมากเลยอะ Oh my god. so good What is this, an interview? Yeah. That's my first question. After living with Min for 1 year, how you feel? I can't wait for it to end. after viewing condo After viewing condo, how you feel it's not the right place. How people want to see the real who you are? Yeah. เห็นไหม 1974 life. You made me feel like 1974 life. You made me feel